ได้ครับได้ครับถึงไหนแล้วโฮเทลสเล็กชาลีหรือเมลปาป้าครับต้นทางเรื่องเมืองคู่ซอยครับเลี้ยวขวามาแล้วตอนนี้อยู่ถนนคู่ขนานสายเรื่องเมืองครับสัญญาณสวิงนะครับตั้งแต่3 เมตรจนถึงฟูลสเกลให้ระดับ3-4ครับความเร็วอยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรู้สึกตกใจครับไม่ค่อยได้ขับขี่ปกติ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือจะให้ผมลดพลังความเร็วไปที่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทราบไม่เป็นไรครับเอาตามสะดวกเลยกำลังส่งตอนนี้เป็นเช่นไรครับอยู่ที่ประมาณ40 กิโลครับเท่าที่วัดดูเมื่อเช้าหมดตัวแล้วถูกต้องต้องครับขับรถแล้วแค่นี้เลยไม่อย่างโมดีกันถนนมันสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันอายุจะเร็วยังรับสัญญาณได้ดีอยู่ครับไม่เป็นไรยังคุยได้ผมได้แวะที่เอาคิดแล้วก็ไปเอายางของmaxradมาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่ตอนนี้จะมีประโยชน์หรือครับน้ำมันเข้าไปแววขับรถได้ดีแต่อย่างน้อยผมจะได้มีความรู้สึกสบายใจว่ามันจะไม่เข้าไปเพิ่มนะครับของเขาเอาไว้นั้นของใหม่อยากเข้าไปเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมันคนละยี่ห้อกันมันจะตีกันทราบตอนนี้ยังเป็นสายอากาศ1/4ลำด้าอยู่ถูกต้องไม่กลาดครับไม่กลาดเดี๋ยวก่อนถึงค่อยเปลี่ยนสัญญาณสวิงฟูลครับอัดคลิปวิดีโอไว้แล้ว